บายดีพ่อเนาะพ่อแม่พี่น้องเก็บซี่ถูกผูกพ้นเนื้อครับมาบ่าอาหารเช้าครับนี่เป็นวันหยุดแต่ว่าสจก็ได้หยุดร้านพี่ร้านเลยพี่น้องยังขายคือเอามาพี่น้องอาหารมื้อนี้อาหารจานเดียว หลายอย่างครับกุ้งครับกุ้งนี่ผักนี่ผักนี่มะระคือเอาละพี่น้องมะระขาดก็ได้มะระเนี่ยขาดก็ได้เลยพี่น้องมาแซ่บๆครับน้ำสจครับพี่น้องแฟนครับทุกผู้ทุกคนทางไกลทั่วประเทศนะครับมาเลยพี่น้องช่องสจผ้าแซ่บครับเมนูลูกสาวจันไหนครับร้านอาหารกินพอดีเลยพี่น้องมาอาหารเขาก็มีทุกอย่างครับตามสั่งปลาหมึกพี่น้องกรุบๆเลยไข่ดาวคุณเส้นความพี่น้องบรรยากาศฟ้าขึ้นเพื่อเอาพี่น้องวันนี้ฝนตกวันหน่อยนึงพี่น้องชุ่มร้ายเถื่อนพี่น้องว่าหน่อยก็ได้พักปลูกพี่น้องสลัดงามครับกุ้งตัวใหญ่ไปเนาะช่วงอาหารแล้วเลยกินสายน้อยไปน้องมือเอาเลยไม่รู้มือัดร่วมพี่น้องหอยนางรมว่ะหอยใหญ่ๆพี่น้องเป็นบรรยากาศอยู่ในร้านที่เราพี่น้อง
โอ้ขาดขนาดพี่น้องมีการเลยถ้ากินบนโอเวอร์เดอร์ซอสจะอร่อยจานนี้ครับวันนี้เป็นวันสำคัญพี่น้องวันมาคาบูชาขอบคุณมากบ้านห้องบุญกับกี้ผมแมนบอกพี่น้องว่าแมนบอกกันด้วยครับผู้อีสานห้องปลาหมึกพี่น้องเปียกๆเลยพักกับความดีครับพี่น้องไม่ได้ใช้ไม่ได้ฉีดลงฉีดได้มาพี่น้องใช้แต่ปุ๋ยพอกปุ๋ยขิงว่าเขาเนี่ยห้ามครับเขาขี่ไส้ จอสถานการณ์พี่น้องว่าใครพักกันแล้วเริ่มไปปลูกนะปลูกเนาะโอ้เพชรตัวละเพชรจุ๊บพี่น้องจุ๊บตาจุ๊บ
ภัยพี่น้องคลิปนี้ขอจบสักนิดก่อนเลยพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยพี่น้องเด้อช่องสจพาแซ่บครับร้านอาหารกินพอดีที่อำเภอบัวใหญ่เด้อพี่น้องเด้อสบายดีพอเป็นพี่น้องครับผมเจอกันไหมคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ